ยะสุนทันนามองมีก็ครุงมุงว่าอาลำงาไอมองมีเรมวยชงเดขะคูมุงครั้งขะมะเกานาครุงมุงบุ่มละโกเองาไอกระทงละง่ายมีทะมะคำชาไอลาละง่ายมีงาไอตะมะคำไองูไอทะละดัดพันสุมลีงาไอละง่ายมีก็ขอคำงูไอละดัดไรนะแต่ก็อุริอุกันนีเพะคำไอละดัดละง่ายมีก็ผัดงูไอไรนะแต่ก็กว่าเพะมเซนมาย่วยลานาดูสัตดูเมียงนี้ไลวานาลำก็อโจลาไอโบติงเครนว่าไอโบมาคำละดัดเรกะกาละดัดละง่ายมีก็มาเบียมาคำงูไอไรนะแต่ก็มีก็นาตูง่าไอพุนเพะดุงก็ชากรันเกานากังมก็ลานากาก็คำไอละดัดเรแต่มาคำก็จะขีชันงาอดูวะตูวะจานีโลโกเราวากเบียลานากำลังตะแต่มาคำก็หน่วยสีว่าไอโบมาคำเรใบนากะกาละตัดละง่ายมีก็ทุงเบียนงูไอมาคำละตัดไรนาแต่ก็กระคูคำไออีงายังจีนังตังภายนาดรัมเรไอพุนกุลูโลไอเพะกรดชดุนตอนดานาแต่ก็กิดดาไอสมรีเพะสาคราไอเทโกแต่ก็กิดมระดาไอพุนเทนำชันอมิวมิวเพะกระดังกระเมียดสัตลาไอโบมาคำเรแต่มีนะกระท่องก็นามาคำชาไอลาวาโกกะกามาคำละตัดนี้คำไอชาทุงเบียนมาคำละตัดเทชาคำชาเรไอวาเรตะและนี้มีนะอันเทตะไดลาวาโกครั้งขะมะเกานานำปูนำปันนีมุงไกรปูซอมงาไอชราก็ทุงเบียนมาคำเพะคำดาไอแต่จนมาคำดาไออเจนทะครั้งขะก็นาเบรนง่ายมีก็ขะก็นาปรูวานาแต่ไกรปูซอมงาไอนำปูนำปันนีคันจุขอไหมแต่จนนำปูนำปันนีคันจุขอมงาเล็ดโอ้รามาคำลาวาคำดาไอทุงเบียนก็ว่าจิบครบไอเททุงเบียนมาคำก็นาพุนตองกบาโกแต่เบรนเพะกำเมียดตาไอชนีตุบลดลูครางงูกะเดชมูสกุดอยู่ติมลดลูไอเทชนะเดดูติมตาดูวาลูไอมาจ่อแต่เบรนอะมาดุจันก็ชนะเบรนชีชาละข้องเพะกว่าเพะสาตามนำตูชงวนตัดไอเบรนชีชายันมงกนูชงวนตัดไอเทมเรนขะก็นาปรูนากว่าซาเจเจเรไอชราคันตามไอชเลยก็ทุงเบียนมาคำก็กำยัดดาครุมไอกว่าเพะมวยเทวาชกาไอชเลยก็เบรนกว่าก็ชิกชาชีชายันเพะสุนัยมายันว่าสักได้ก็ไม่สมมัดไอได้ทุงเบียนก็นากราคูไม่ลดนาเพะขะกตาเดไปช่างนาชบะวดเจไอกสู้จะขั้นนี้งานี่ขะก็รองไอโบดูสัตนี้มาคราก็ชบะว่าวดอยู่มุว่าเพะได้ก็นาลดคราชบะวดยาลูไอว่าเพะก็เงี้ยกชากบาเพะมงโจชานาอาจานีมงเทียงยานางูนาวาซุนซูงูเทดัดไอเบรนชีชายันมงกว่าเทดัดไอเทมเรนขะกตาเดไปช่างนากนูเพะกว่าเทดัดไอลำวาซุนดันไอขะกตาก็งาไองากสู้ดูสัตพันอมิมิวก็นาชบะวัดเจไอนีเพะกว่าลดคราชบะวัดงนนามาตูเทแต่ส่วนลูชลดยาไอวาเพะชีชากบาเทจานีโจนาเรลัมกว่าเทดัดไอเทมเรนวาสุนัยเปรนกนูมงกชายันอากานาไอเทขะกตานาชบะเจวดไองานีกสู้นีกะขะก็งาไอดูสัตพันอมิวเพะคันกรุมพีเล็ด
เบรียนกว่าลดคราชบะวัดยานามตูขันสันไอไรติมก็ได้มงเบรียนกว่าทุงเบียนมาคำก่อนนะลดคราชบะอินเจวัดยามาไอก็ได้มงอินเจสลดไองามาจ่อเบรียนชีชายันก็กว่าพังเดไปสานาวาสุนดานไออว่าข้ากตาก็งาไอนี่ย่องเพะสันอยู่ใส่ก็ได้มงอว่าอินเดก็นาลดคราชบะอินเจวัดไอใครงามาไองูสุนดันยังกว่าไปข้าก็รองไอนี่ก็ได้มงอินเจวัดไองายังก็อินเดกองอินซาก็นาก็ท่องก็มีถวยมงเจถวยชบะมงเจวัดเรไอดึงลาละง่ายมีงาไอแต่ว่าก็มาทางสามุไปสาวัดอยู่มุงูเทดัดไอเปลี่ยนชีชายันมงกว่าเชดัดไอลำเพะกนูเพะชงไปวาสุนดันไรนะกนูมงกว่าเชดัดไอเทมเรนแต่ดึงลาเพะสากรุมพีนามาตูไปมาสุนดัดไอแต่จนมาสุนดัดไอเทมเรนเปลี่ยนชีชายันก็แต่ก็ท่องก็นะมีถวยมงเจถวยชบะมงเจวัดไอดึงลาพังเดสามัดว่าไอแต่เบรนกว่าส่วนไอมีถวยมงเจถวยชบะมงเจวัดไอดึงลางูไอโกกะกามชาเรไอชามีทุงเบียนมาคำเพะคำดาไอลาวาเรไอดะเบรนชีชาเย็นไดลาวาก็ดูนะกว่าก็ทุงเบียนมาคำก็กำเย็ดครุมตัวนะลดคราชบะวัดยานามาตูกว่าเชดัดไอเทมเรนซาซุนกรุมพีไอชลวยก็ไดลาวาก็ชีนาทุงเบียนมาคำก็กำเย็ดครุมงาไอเรก็เจไซไรติมมาจ่วยอุกำตัดเขาไอมาจ่อแต่คูงายังนั่นอะกว่าเพะสลดยายังก็พาพ่อจ่อนาตะไรงูสันยังเปลี่ยนกษาเย็นมงฉันเย็นอะกว่าเพะสลดยาไอว่าเพะกนากบาเทมงจ่อชาไอชาอุงกาจานีมงโลโลเชงยานาเรลำไปสุนตัดไอแต่สลวยแต่ลาวาก็เปลี่ยนกษาเย็นเพะสุนัยแต่คงอายังนั้นเอาอะกว่าเพะลดนามาตูไงสบะวัดยานากำลังจะไม่สลดไอใช้โลโลลาระไอสนิทยะชนีเรยังนั้นเอาอะกว่าเพะกำยัดตาไอสระก็ครุมกะงูเทดัดนะแต่ลาวาก็ชนีสกูเชียมาคำเดสานาเชดิบกำยัดตาไอพุนตองเพะกะจีชาว่าโกยายานาว่ามัดพังชนีไปกจีมิชาโกยานาไปว่ามัดดีนากโลไอตะเปลี่ยนชีชาเย็นมงกว่าเพะชนีสกูว่ากวนไอเทกว่าเพะอว่ายะกระคูงาไซเรงูสันยังเปลี่ยนกว่ามงมันนี้ก็นาก็เลยก็สังว่าไอแต่นี้มงเรานาก็สังว่าใส่ไรติมลดคราก็ไรชิงาไองูนาสุนขัดมาไอแต่จนเรนะสนิทยะงูไอชลวยก็ไดลาวามาเบรนชีชาเย็นมาเราชาไดเบรนกว่าเพะมาคำเจกเมียดดาไอชราก็ครุมนาไดลาวาก็เบรนกว่าเพะสันไอยะไดนี้นางเพะสลดตัดยาลุนาคูไรใส่นางเพะสลดตัดยังไงเพะพาโบจนาไรงูสันยังเบรนวามุงเงะกชากบาเพะมงโจชานานั้นเทชิงกินมชานีกโลไอมกำบงลีทามงกโลเอมงกรุมยานาจามงเทงโจดัดนาไรติมเงะกชาเทงาไอชนีก็นานั้นเทชิงกินมชานีสกาวชนำไข่เบียบพกีนเดนีนชาลูนาไข่มาไข่ลูนาแต่ชาไองายังเบรนนี้อะคุมกยานาเพียวานาเรมจ่อแต่นี้เพะกวยมุงูนาไปสุดในชลวยไดลาวามุงไม่สะขันนังนาเรงูนายินลาไอแต่ส่วนจุงดไอพังไดลาวามุงเปลี่ยนกว่าเพะทิบกมียดาไอพุนตองเพะภายลาเกาอยาไอเทเปลี่ยนกว่ามุงลดลูมัดไอแต่คูลดลูมัดไอเทเปลี่ยนกว่าโกกษากบาเพะไดลาวาเทตอนเกาดานาเปลี่ยนกว่าเทกษากจีชองขาเดช่างมัดว่าไอไดพังเปลี่ยนชีชากบาโกไดลาวาเพะ
มีกริบชงวนดัดนามีกลังชากริบดัดไอเทเปรียนมงดันเดตุมัดว่าไอเปรียนมงดันก็ได้ลาวาเพจาไกรโลคราปีนดังภายนาดรัมเทงโจดัดไอได้พังได้ลาวาเทเบรนชีชาโกลาวาอะตุมตาเดวามัดว่าไอได้ลาวาก็ชิงกิมมชามดุจันเทกชานิมุงงาไอดาชิโกมดุจันเทกชานิเพได้ก็ไงทุงเบียนคำไอมาจ่อลูวาไอเบรนชีชาเรได้ชีชาเพอันนูวานีอสมไรนะเวงากะงูนาสุนเทตเล็ดเบรนซิงควยมัดวานามตูกุมบังสกาวตันลานาดุมตากตาเดเวไลช่างว่าไอแต่ส่วนชิงกิมมาดูจันก็นุมกบ้าเบรนชีชาก็นุมกจีดีนางาไอชลวยก็นุมกบ้าจันก็นุมกจีจันเพนระไอมาจ่อคุมกโลงูสุนดาติมสกาวชนำไข่เบียกพกีนีเวชาเวไข่ไอมาจ่อเบรนชีชาก็มันนำรอนนากะกาเดสางามามัดเรไอไรติมพังมาดูว่าเทเบรนชีชาก็เบรนมงดันก็นาลาวาไอจานีเพนุมกบ้าจันเพโจโจเรไอชเลยก็ใจนุมกบ้าจันมุงสกาวชนำไข่เบียกพกีนีสดูไอก็มุงกลวยมุงบังไข่มุงไข่มัดไอตะแต่ส่วนเรนะแต่อินตาก็เดนี้เทเดนี้ไกรลูซูวาไอชเลยก็มเรก็นานีก็นั้นเทก็พากโลนาลูซูวาไอไรงูสัญญังมชากบานี้ก็อันเทกะกาพาอังกโลไอช่วยนาเทมเรนชาครังยี่กโลไอชาเรงูนาชาสุนัยไรติมมานี้ก็อันเทก็ยี่ก็สกาวชนำไข่เบียกพกีนีไข่ไอชามาอันชาไอมาจ่อเบรนนี้อันเทเพจ่าโจโจเรไอเรงูนามเรคันสุนคอมไอชเลยก็มเรมชานีก็มนอนไอเทไดลาวาอะยี่ก็สกาวชนำพกีตุมนี้ลกูกัดยาลกูไข่ตันดายาไอมาจ่อไดนี้ตูนามันนำว่าไอมาจ่อเบรนชีชาก็ไกรงาจำเจ้าว่าไอเทไดลาวาก็นุมกจีจันเบรนชีชาเพชาสกาลานาโว้ครั้งข้ามกาเดไปอยู่อานาลุงรอกลุงปูขันเอชางาคอมมัดไอแต่ส่วนงาหรือไอชเลยเบรนกว่าสุนดาไอยี่กโลยังมงกรุมนางูไอก็แต่ส่วนยี่สุนโปลาราไอชเลยมชาพามงบาราไอชาบุงลรูเทพุนกว่ากบานียองเพมันในตัวสมองเกาใหญ่ยารีไอเทยี่มงอร่อยชาลูกโลชาไอดูสัตดูเมียงมงนำเดปีอินสาระไอชาแต่อินตามเกาคันเอชาอร่อยเรนะลูกกับชามาไอแต่ส่วนไรนะชนิงนานาไรว่าไอชเลยก็นุมกบ้าจันก็กชานีเพสุนัยยะชนิงมงไกรนาว่าใส่เรมจ่อนั้นเทนางว่าเพนอว่าตามลาอยู่สุยะก็ไกรดิงลาวานาใส่งูสนนะมานีขันตามไอชเลยก็โว้ลุงปูก็กว่าเจเบรนชีชามาฉันคงก็นาลู่ไอมานีละโลมาเพว่ามูลานาตามเรเดไปเวว่ามาไอตาดูไอชเลยอสักกบาไซไดลาวาก็กชานิเพเทไดยะไงสิว่าไอชนีลุชานามตูตาก็เรมดาไอวะนีอูนีตุมซูนีลังระไออาซาเบรนว่าละจังยาไอเทมเรนนำก็นาสาวะไอชันงานีวะดูนีโพลัมนีอูริอูกันนีฉันเทนาฉันเทใครสาวะนาระไอแต่นำฉันนี้เพออร่อยชากับสัตนาลุชาสตูชามุงูเทตาไอเบรนนุมเทเราลูไอกชานีเพนัดนุมก็นาเรมจ่องูนาพาวนานีพานัดนีงูชมิงไอตะยะชนิงไกรนาไอพังเยซูปรัดดูไอชลวยสดาดาสเจนไอชลวยมวยพาโบนัดจ่อไอนีไรมาอีงูสเจนเจนรีไอโกแต่ก็นาปรัวไอเรตะแต่เบรนนุมลาไอวาเพโกครุงมุงวางาไอ
แต่ลาวาเพเจ้าไอนี่ก็ครุงมงว่าเพเจ้าก็ไองูนาสเจนมาไอครุงมงว่าก็กะจันละไงมีมงงาไอแต่กะจันก็รีไอนุมเรและนี้มีอรีเล็ดยิสาวาไอสเลยลำก็กชดนาชินาอรีไอกบังว่าสันดาก็อโจลานาสิมัดว่าไอตะแต่มงก็จะลำปรูว่าไอเรงานาเกามีก็แต่จันเพโจเจ้าไอมงงาไอตะแต่ส่วนไรนะปุ่มกาก็ครุงมงว่าเพโจเจ้าไอนี้เทแต่กจันเพโจเจ้าไอนี้งานาฉันยิงไกรนักครางาไลว่าไซตะ